โจแอนส่งยิ้มสดใสให้ลูกสาวแล้วหันไปขยิบตากับหลานชายตัวน้อยอันโทนิโอนึกแปลกใจที่คราวนี้สาวร่างอวบไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกับเขาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาได้แต่นั่งจ้องหน้าเขาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อตลอดทั้งมื้ออาหารจากการประเมินด้วยสายตาสาวร่างท้วมตรงหน้าน่าจะมีความสูงประมาณ160เซนติเมตรน้ำหนักน่าจะอยู่ที่85-90กิโลกรัมซึ่งสำหรับเขาผู้หญิงที่เขาควงต้องสูงอย่างน้อย170ขึ้นและผอมเพรียวไม่มีไขมันส่วนเกินส่วนใหญ่ก็พวกนางแบบดังๆทั้งในอิตาลีและอเมริกาเมื่อเอาผู้หญิงที่เขาเคยพาขึ้นเตียงมาเปรียบเทียบกับเจ้าหล่อนคนนี้แล้วถือว่าเธอคือหมูดีๆนี่เองและไม่มีทางที่คนรูปหล่อมาสเท่แบบเขาจะเปลี่ยนรสนิยมมาชื่นชมผู้หญิงรูปร่างแบบยายบีเด็ดขาดวันรุ่งขึ้นโจแอนพาสาวๆเข้าร้านหรูแบรนด์ดังสำหรับชุดราตรีที่จะใส่ในงานวันเกิดอันโทนิโอสำหรับคนอื่นๆต่างเลือกได้ชุดถูกใจกันไปหมดแล้วเหลือแต่บีเท่านั้นที่สุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้รับรองลูกค้าตัวสวยอย่างหมดอาลัยตายอยากหนูบีเป็นอะไรไปล่ะโจแอนถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นอาการของเด็กสาวหนูยัดไม่เข้าสักชุดร้านนี้มีชุดสำหรับคนผอมๆอย่างหนูนี่ลืมไปได้เลยบีระบายอย่างท้อแท้เดี๋ยวเราไปเดินดูร้านอื่นอีกก็ได้นี่อย่าเพิ่งหมดหวังสิคงจะเหมือนกันหมดละค่ะนอกเสียจากว่าจะมีนางฟ้าใช่ไหมกายสิทธิ์เสกชุดสวยให้หนูเหมือนในนิทานเท่านั้นแหละค่ะถึงจะมีชุดใส่นางฟ้าอย่างนั้นหรือโจแอนขมวดคิ้วเข้าหากันก่อนจะเหยียดยิ้มเหมือนว่ากำลังคิดอะไรออกเธอล้วงเอาโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดเรียกใครบางคนอัลเบอร์โตฉันมีเรื่องให้เธอช่วยโจแอนและอิซาเบลมาถึงที่พักก่อนงานเริ่ม2 ชั่วโมงงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้รวมเหล่าผู้มีชื่อเสียงในวงการโดยเฉพาะพวกดารานักร้องชื่อเสียงก้องโลกหลายคนและวิเวียนก็เป็นหนึ่งที่ได้รับเชิญด้วยบัตร VIP ให้มาร่วมงานโชว์จริงใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวแต่เหล่าคนดังใช้เวลาทั้งก่อนและหลังพบปะพูดคุยกันเสียจนยาวซะมากกว่าโจแอนและอิซาเบลทักทายพูดคุยกับคนรู้จักหลายคนไม่มีใครในอิตาลีที่ไม่รู้จักโจแอนจากตระกูลมาเฟียบาซินีผู้โด่งดังเป็นธรรมดาที่ผู้คนเข้ามาทักทาย2 แม่ลูกอย่างไม่ขาดสายจนเกือบจะถึงเวลาเริ่มงานโจแอนกลับปวดท้องขึ้นมาเฉยๆอีสลูกเข้าไปก่อนนะแม่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวจะตามไปได้ค่ะอิซาเบลเข้านั่งตรงตำแหน่งที่จัดเอาไว้สำหรับเธอและแม่เป็นแถวหน้าติดเวทีที่สามารถมองเห็นเหล่านางแบบชนิดที่เรียกได้ว่าในระยะเผาขนด้วยแสงไฟจากพื้นเวทีที่ส่องขึ้นอย่างด้านบนทำให้เธอมองไปยังผู้คนที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ไม่ถนัดนักเช่นเดียวกับวิเวียนที่ได้รับเชิญให้นั่งอยู่แถวหน้าสุดฝั่งตรงกันข้ามกับอิซาเบลผู้หญิงที่เธอเคยเย้ยหยันว่าไร้น้ำยาตอนที่ได้เป็นคู่ควงกับซีโน่ใหม่ๆวิเวียนก้มมองดูนาฬิกาอีกไม่ถึง20 นาทีก็จะเริ่มแล้วกะว่าหลังจากงานนี้จบลงแล้วจะไปเซอร์ไพรส์ครูซอีกสักคนแต่แล้วความคิดต้องจบลงเมื่อมีร่างสูงของใครบางคนสุดลงนั่งบนเก้าอี้ตัวถัดจากเธอซีโน่ทำไมต้องทำท่าตกอกตกใจขนาดนั้นล่ะเปล่านี่คะก็ไหนคุณบอกว่าคุณมีนัดกับนักลงทุนไงทางโน้นก็ขอเลื่อนนัดไปเป็นอีก2 อาทิตย์ผมเลยอยากจะตามมาดูให้แน่ใจว่าคุณมางานนี้จริงหรือเปล่าคุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันคะซีโน่ก็ผมกลัวว่าคุณจะแอบนัดไอ้หนุ่มหน้าไหนไว้นะสิถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคงทนไม่ได้แน่ๆแล้วไอ้หนุ่มที่คุณหมายถึงนี่ใครกันคะวิเวียนเลิกคิ้วถามใครจะไปรู้ล่ะที่รัก
ผู้หญิงทรงเสน่ห์อย่างวิเวียนใครๆก็อยากอยู่ใกล้ชิดกันทั้งนั้นแหละจริงไหมซีโน่แกล้งเยินยอแต่ส่งสายตารู้ทันไปยังเธอด้วยรู้มาว่าตอนนี้คู่อริไม่ได้อยู่ที่ลาสเวกัสแต่กลับมาอยู่บ้านที่อิตาลีเป็นเดือนแล้วและแน่นอนว่าลูกพีชก็ต้องอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันไม่แน่ว่าการมาเยือนในครั้งนี้อาจจะได้ประโยชน์แบบ2 ต่อก็เป็นได้วิเวียนส่งยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวานแต่ภายในใจกลับขุ่นมัวโปรแกรมที่จะไปหาครูซมีอันต้องยกเลิกไปโดยปริยายไม่อยากทำให้ผู้ชายข้างๆระแคะระคายแผนการร้ายที่อยู่ในหัวสมองมันยังไม่ถึงเวลาอิซาเบลชะเง้อมองหามารดาสงสัยว่าทำไมถึงหายเข้าห้องน้ำนานนักอีกไม่กี่นาทีจะเริ่มงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากำลังจะลุกขึ้นออกไปตามก็เกือบชนกับแผงอกกว้างของใครอีกคนที่ทำท่าจะนั่งลงบนเก้าอี้ของแม่เธอจะไปไหนหรือครับคุณเมธีนี่คุณมาได้ยังไงคะเนี่ยแล้วคุณไม่รู้เรื่องหรอกหรือก็คุณโจแอนเชิญผมมาบอกว่าอยากให้ผมมาเป็นเพื่อนนี่ให้บัตรผมเข้ามาแล้วบอกว่าจะตามเข้ามาทีหลังผมไม่คิดว่าเมธีเล่ายิ้มเริ่มรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอกเช่นเดียวกับอิซาเบลที่เริ่มหน้างอเพราะโดนหลอกเข้าอย่างจังนี่แม่มีแผนการอะไรของแม่กันล่ะนี่คิดจะเล่นเกมจับคู่หรืออย่างไรกันผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่พอใจผมออกไปก็ได้พูดจบก็ทำท่าจะผละไปอิซาเบลรีบคว้าข้อมือของเขาไว้คุณเมธีคะกรุณาเถอะค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนคุณแม่ท่านคงไม่เข้ามาแล้วล่ะค่ะป่านนี้คงเดินช้อปปิ้งเพลินอารมณ์ไปแล้วเมธีส่งยิ้มและสายตาอ่อนโยนให้เห็นแล้วแทบหัวใจละลายเลยทีเดียวท่าทางของคนทั้งคู่ตอนนี้ตกเป็นเป้าสายตาของซีโน่เต็มๆผู้หญิงคนที่เคยหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มคนที่เขามีอะไรด้วยแค่หนเดียวเพราะต้องการแก้แค้นให้น้องชายและครอบครัวเธอต้องเจ็บปวดผู้หญิงที่เคยมาหลอกเขาว่าตั้งท้องลูกของเขาตอนนี้กำลังฉอเลาะออซ้อกับผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาอีกคนคงลืมคนอย่างซีโน่ไปแล้วสิท่าเดี๋ยวจะพิสูจน์กันว่าถ่านไฟเก่ามันจะกลับมาลุกโชติช่วงขึ้นได้อีกหนหรือไม่ซีโน่เหยียดยิ้มมุมปากสายตาสำรวจรูปร่างที่ยังคงสวยสง่าไม่ต่างไปจากเมื่อ6 ปีก่อนเลยไม่แน่คืนนี้อาจจะได้หล่อนมาเป็นเครื่องมือปลดปล่อยอารมณ์แก้ขัดสักคืนก็เป็นได้งานแฟชั่นโชว์จบลงไปแล้ววิเวียนออกไปพร้อมกับกลุ่มดาราและนางแบบคนอื่นๆเพราะได้ทำการนัดหมายกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วมีงานเลี้ยงเปิดตัวเสื้อคอลเลกชันใหม่ที่คฤหาสน์ของดีไซเนอร์ชื่อดังซึ่งซีโน่ไม่อยากจะไปร่วมงานด้วยทั้งสองจึงแยกกันตรงหน้างานหลังจากเดินออกมาจากงานแล้วก็เห็นร่างระหงของอิซาเบลกำลังเดินข้ามถนนไปยังสวนสาธารณะอันร่มรื่นที่อยู่ตรงข้ามกับสถานที่จัดงานซีโน่เดินตามทันทีโดยที่ไม่ต้องหยุดคิดจนเมื่อเธอมาหยุดยืนตรงม้านั่งสีขาวที่วางอยู่หน้าสระน้ำขนาดใหญ่ซีโน่ก็ถึงตัวหญิงสาวพอดีไม่เจอกันนานเลยนะอิซาเบลเขากล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มกังวานมีเสน่ห์คุณอิซาเบลตกใจแทบสิ้นสติผู้ชายคนที่พรากพรหมจรรย์ไปจากเธอและยังเป็นคนที่พยายามฆ่าน้องชายบัดนี้มายืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้วสวยไม่ส่างเลยนะสวยจนผมเสียดายที่ระหว่างเรามันไม่น่าเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวคุณตามฉันมาทำไมต้องการอะไรแทนคำตอบซีโน่ก้าวเข้าใกล้หญิงสาวขึ้นเรื่อยๆเธอก้าวหนีจนเกือบจะลงสระอยู่แล้วและก่อนที่ซีโน่จะได้ทำอะไรอย่างที่เขาต้องการจะทำร่างระหงก็ถูกรวบเข้าปะทะกับอกกว้างอันแสนจะอบอุ่นทำไมเดินมาก่อนแล้วที่รักผมเข้าห้องน้ำครู่เดียวก็แอบมาโปรยเสน่ห์กับสุภาพบุรุษคนนี้ใช่หรือเมธีพูดเย้าแย่รอยยิ้มระบายเต็มหน้าเขาหันไปยิ้มอย่างเป็นมิตรให้กับซีโน่เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นและไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นสวัสดีครับผมเมธีเป็นคู่หมั่นของอิซาเบลครับชายหนุ่มยื่นมือให้อีกคนเป็นการทักทาย
ซีโน่จำใจต้องยื่นมือมาจับมือเมธีเพื่อรักษามารยาทในขณะที่เขากัดฟันกรอดไม่พอใจกับความสุขของผู้หญิงตรงหน้าผมซีโน่ครับเป็นเพื่อนเก่าของอิซาเบลไม่อยากรู้ว่าเธอมีคู่มั่นนึกว่ารักแรกจะยังฝังใจไม่รู้ลืมซะอีกซีโน่เยาะเย้ยอิซาเบลยืนหน้าซีดเผือดที่ถูกกระตุ้นใจดำเข้าอย่างจังแต่สติของเธอก็ยังไม่ขาดหายไปไหนเพราะมีวงแขนใหญ่ของเมธีคอยกระชับเอาไว้ไม่ยอมปล่อยเราเพิ่งจะเจอกันได้ไม่กี่เดือนครับแต่ผมก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคือผู้หญิงที่พระเจ้าประทานมาให้ผมเราจะแต่งงานกันอีกไม่นานนี้ถ้าคุณเป็นเพื่อนของคู่มั่นผมก็เชิญให้เกียรติมาร่วมงานของเราสิครับอิซาเบลคงจะดีใจมากแน่ๆใช่หรือเปล่าครับที่รักเมธีบอกกล่าวซีโน่แต่ตอนท้ายหันมาถามคู่มั่นกำมะลอก่อนจะบรรจงประทับจุมพิษหวานชื่นบนหน้าผากกลมมนอย่างรักใคร่ซีโน่เห็นภาพนั้นแล้วให้นึกเดือดดาลจึงได้ขอตัวคนทั้งคู่แล้วเดินเร็วๆออกจากสวนไปคุณเมธีขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาช่วยฉันเอาไว้มันหรือที่ทำให้คุณรับรักผมไม่ได้เมธีถามเสียงกร้าวคุณรู้คุณโจแอนเล่าให้ผมฟังหมดแล้วผมไม่รู้จะปรึกษาใครเลยโทรคุยกับคุณแม่ของคุณนี่คุณถามเรื่องของฉันจากแม่หรือไม่ยุติธรรมเลยนะคะผมรักคุณผมทำไม่ได้ให้ผมเดินจากคุณไปเฉยๆแบบนั้นผมทนไม่ได้จริงๆฉันกลัวความเจ็บปวดฉันไม่อยากจะเจอกับมันอีกที่คุณต้องเจ็บก็เพราะตอนนั้นคุณยังเด็กและเลือกคนผิดคุณมองผมให้ดีๆสิอิซาเบลผมคือผู้ชายที่คุณต้องการเพื่อมาเติมเต็มในสิ่งที่ชีวิตคุณขาดหายไปผมเติมเต็มให้จีโน่ได้มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเด็กคนอื่นๆและพวกคุณก็มาเติมเต็มให้ชีวิตของผมได้โปรดเถอะนะอิซาเบลให้โอกาสผมเถอะถึงแม้มันจะเป็นปีเป็น10 ปีผมก็จะรอขอเพียงคุณรับปากผมว่าคุณจะยอมเปิดใจใช้หัวใจของคุณมองผมนะครับเมธีรัดร่างหญิงสาวบังคับให้เธอต้องหันมาจ้องสบสายตาว้าวอนของเขาหยาดน้ำตาใสๆเริ่มจนล้นความสับสนในหัวใจเริ่มประดังประเดกันเข้ามาไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าเธอรู้สึกอบอุ่นแค่ไหนยามเขาอยู่ชิดใกล้แต่ความหวาดกลัวก็เบียดแทรกเข้ามาจนทำอะไรไม่ถูกฉันไม่รู้ค่ะฉันไม่รู้อิซาเบลเริ่มสะอื้นให้กับความอ่อนแอของหัวใจตัวเองผมจะทำให้มันง่ายขึ้นพูดจบก็ดึงรั้งให้ร่างสวยเข้าแนบชิดจนแน่นสนิทก่อนฝังรอยจุมพิษอันวาบหวามบนเรียวปากนุ่มอิซาเบลตกใจในทีแรกที่เขาบุ่มบ่ามจูบเธอแบบไม่ได้ขออนุญาตแต่รสปากของเขามันช่างหอมหวานจนยากเกินกว่าจะทัดทานสองแขนเรียวที่พยายามดันแผ่นอกให้ถอยห่างบัดนี้ทำหน้าที่โอบรอบคอพร้อมกดท้ายทอยของเขาให้บดเบียดใบหน้าเข้าหาเธอมากยิ่งขึ้นปากหวานๆอ้ารับลิ้นสากที่เข้าควานหาความตรึงใจอย่างหิวโหยรสสัมผัสดูดดื่มจนเผลอครางเสียงแผ่วอย่างสุขสมนานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ลิ้มลองกามรสนานจนเธอเกือบจะลืมไปแล้วว่ามันซาบซ่านเหมือนประกายไฟแตกเปรี้ยตามรูขุมขนเธอยืนให้เขากอบโกยความหวานจากปากเธอนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่อยากให้มันจบลงไปเลยวันนี้คฤหาสน์บาซินีคลึกคลื้นไปด้วยกลุ่มคนมากหน้าหลายตาทั้งเพื่อนสนิทของเจ้าภาพเองและเพื่อนสนิทของครอบครัวรวมไปถึงคนที่ร่วมทำธุรกิจกันต่างถูกเชื้อเชิญให้มาร่วมงานอันแสนอลังการของลูกชายสุดหล่อคนเล็กของบ้านสาวๆแต่งองค์กันสุดฤทธิ์ตามธรรมเนียมของชาวยุโรปที่ต่างประชันโฉมกันยามเมื่อมีงานสังสรรค์และก็เป็นโอกาสของพวกที่ยังหาคู่ไม่ได้เพราะงานนี้มีเหล่าเจ้าพ่อและนักธุรกิจขั้นมหาเศรษฐีต่างรวมตัวกันอยู่เป็นโอกาสดีที่พวกสาวๆจะเตรียมหวานเสน่ห์กันให้เต็มที่ยกเว้นสาวๆในบ้านเจ้าภาพที่ต่างก็มีคู่มั่นคู่หมายกันไปหมดแล้วแม้แต่ตัวอิซาเบลเอง
ยังถูกเมธีทำตัวเป็นไม้กันหมากันท่าผู้ชายทุกคนที่พยายามเข้ามาพูดคุยกับผู้หญิงที่เขาหมายปองส่วนจีโน่กำลังวุ่นวายโค้งสาวน้อยซาร่าเต้นรำอย่างสนุกสนานลีลาพ่อเจ้าประคุณไม่เบาเลยทีเดียวน่ารักน่าเอ็นดูจนพวกผู้ใหญ่ต้องแอบหัวเราะชอบใจยายพีชเสร็จหรือยังเล่างานเขาเริ่มไปเป็นชั่วโมงแล้วฉันอยากจะลงไปอวดโฉมจะแย่อยู่แล้วยายบีให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแค่ลดความอ้วนลงได้อีกแค่ไม่กี่กิโลถึงกับอยากจะอวดโฉมเชียวนะใบเฟิร์นกัดเพื่อนสาวยิ้มแกรู้ไหมฉันต้องอดทนขนาดไหนที่ตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยให้น้ำหนักมันลดลงไปอีกตั้ง2 กิโลฉันรู้ว่าแกมีความพยายามเพราะต้องการให้คุณอันโทนิโอชายตาแลแล้วเขามองแกบ้างหรือยังเดี๋ยวก็รู้บีรีตาอย่างหมายมาดเธอแน่ใจว่าถ้าชายหนุ่มได้เห็นเธอในคืนนี้เขาจะต้องอ้าปากค้างแน่ๆเสร็จแล้วจ้าเสียงใสๆของภาสิตาดังขึ้นพร้อมเยื้องกายออกมาจากห้องแต่งตัวในชุดสีน้ำเงินเข้มแบบเข้ารูปโชว์ส่วนสัตว์แขนข้างหนึ่งเปลือยเปล่าไปถึงเนินอกอวบส่วนแขนอีกข้างมีผ้าลูกไม้ต่อเป็นแขนยาวไปถึงข้อมือเธอกล้าวผมแบบสบายๆปล่อยชายผมให้หลุดลุ่ยดูเย้ายวนแต่งหน้าดูอ่อนหวานเน้นดวงตากลมโตโดดเด่นมาแต่ไกลใบเฟิร์นอยู่ในชุดสีครีมที่ด้านหน้าปิดมิดชิดแต่ด้านหลังเว้าไปถึงสะโพกเธอรวบผมขึ้นสูงดัดให้เป็นลอนแล้วกล้าวแบบเห็นลอนผมเก๋ส่วนบีโจแอนต้องเรียกดีไซเนอร์ส่วนตัวมาตัดชุดใหม่ให้เธอเพราะหาขนาดที่ขายตามร้านไม่ได้ชุดลูกไม้แขนยาวแบบหางปลาสีดำบุผ้าสีเนื้อด้านในทั้งชุดจึงถูกเนรมิตขึ้นเธอปล่อยผมบ๊อบสีดำคลับให้สยายตามธรรมชาติเข้ากับแบบของชุดเป็นอย่างดีแบบถูกตัดมาให้เข้ารูปแต่ไม่เน้นสัดส่วนบวกกับรองเท้าส้นสูงเกือบ8 นิ้วทำให้ร่างอวบๆของบีดูระหงขึ้นเป็นกองแต่ก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าใบหน้าที่ถูกตกแต่งเรียบร้อยแล้วของบีจะสวยเซ็กซี่เหมือนคลีโอพัตราก็ไม่ปานพวกสาวๆเดินออกมาจากห้องของพาสิตาก็มาเจอกับโจแอนกำลังเดินออกจากห้องจะลงชั้นล่างพอดีทั้ง4 คนเลยเดินลงไปพร้อมกันโดยมีพาสิตาและใบเฟิร์นนำหน้าพวกหนุ่มๆที่ยืนคุยกันอยู่บริเวณชั้นล่างแงนเงยขึ้นมามองแล้วต้องถึงกับตะลึงตาค้างกับความงามของสาวเอเชียทั้ง3 คนไม่ต้องพูดถึงครูซและเอริกที่ตอนนี้ยืนทื่อจนแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้ครูซจ้องมองร่างเมียสาวด้วยดวงตาที่ส่งไปบอกเธอว่าฉันอยากจะกลืนกินเธอตอนนี้เลยสายตาคู่นั้นยังสร้างความปั่นป่วนให้เธอได้เสมอสายตาแบบนี้มาพร้อมกับอารมณ์หวามไหวเวลาที่เขาร่วมรักกับเธอสายตาของความหื่นกระหายที่พร้อมจะเข้าโลมเลียกลืนกินเธอทั้งตัวครูซเดินมารับภรรยาตรงขั้นบันไดเธอส่งมือเรียวให้เขารับมาคล้องเอาไว้ในวงแขนแข็งแรงก่อนพาเธอแนะนำกับทุกคนในงานเช่นเดียวกับอีริกที่ดูจะอกพายไหลพึงเป็นพิเศษที่วันนี้ได้เปิดตัวคู่มั่นสาวสวยให้กับทุกคนในวงการได้รู้จักอันโทนิโอที่ยืนคุยอยู่กับเกริกพลและผู้ใหญ่อีก2-3 คนจ้องมายังบีตาเขม็งแต่ไม่ยอมขยับจนเกริกพลต้องเข้ามาสะกิดไปรับน้องหน่อยสิลูกทำตัวเป็นเจ้าของบ้านที่ดีหน่อยอย่างน้อยเขาก็เป็นแขกของบ้านเรานะแล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะครับพ่อเดี๋ยวไอ้พวกเพื่อนผมมันก็ได้ล้อกันตายพอดีอันโทนิโอทำหน้าบอกบุญไม่รับเธอนะอย่าปล่อยให้ผู้หญิงเขายืนเก้อแบบนั้นสิเป็นสุภาพบุรุษหน่อยอันโทนิโอสายหน้าน้อยๆก่อนจะเดินไปยังร่างของบีที่ยืนยิ้มคอยอยู่เธอส่งมืออวบๆให้เขาจับเช่นเดียวกับเกริกพลที่เดินมารับภรรยาพอยึดแขนอันโทนิโอได้บีก็แปลงร่างเป็นปลิงเกาะติดหนุ่มรูปหล่อแจจนเพื่อนๆเป่าปากกันวิดวิวมาเฟียหนุ่มพยายามจะแกะมืออวบๆออกแต่ก็ไร้ผลสาวๆที่เฝ้าหมายปองหนุ่มโสดคนเดียวในตระกูลนี้
ถึงกับแสดงสีหน้าบ่งบอกถึงความผิดหวังกันระนาว